สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเตาดินไร้ควันนะครับวันนี้อัปเดตนิดนึงแบตที่5นะครับในการทำตามในแนวคิดของผมนะครับในการจุดเตาและการคอนโทรลเทมคอนโทรลควบคุมอุณหภูมิข้างในเตานะครับรัศมีของเตาเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง77 เซนที่ผมบอกเนาะเตาโมเดลผม โอเคครับเรียบร้อยทานโอเคแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะเอามิเตอร์วัดค่าโอห์มของโปรดักต์เราเนาะฐานเราว่าค่าโอห์มเท่าไหร่นะครับถ้าต่ำกว่า1,000 โอห์มนะต่ำกว่า 1K เนี่ยก็จะสรุปได้แล้วว่ามันเป็นฐานกำมันเดี๋ยวจะทำแซมเปิลเยอะๆนะครับก็คือวัดในระยะของผมนี่คือ15 เซนเนาะแล้วก็วัดค่าโอห์มมิเตอร์ค่าความนำไฟฟ้าว่างั้นเถอะแล้วเอามาเปรียบเทียบดูนะครับในรูปแบบของบางคนอาจจะถามว่าแล้วระยะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับระยะยิ่งห่างเท่าไหร่ค่าโอห์มมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับค่าความต้านทานมันจะเพิ่มขึ้นค่าโอห์มก็คือค่าความต้านทานของการนำไฟฟ้านะครับที่เรามาวัดเนี่ยคือเรื่องคือธาตุคาร์บอนเนี่ยมันนำไฟฟ้านะครับถ้าเป็นคาร์บอนบริสุทธิ์เนี่ยมันก็จะเข้าใกล้ศูนย์ที่สุดเนาะแต่ผมไม่รู้นะคาร์บอนสูงมันไม่มีธาตุ100%ไงมันหาไม่ได้นะครับผมไม่รู้ว่าเขาวัดได้กันเท่าไหร่แล้วเอาค่าตรงเนี้ยมาเปรียบเทียบก็คือที่ผลของฐานเราเนี่ยมันได้ประมาณไหนเงี้ยนะครับเซิร์ชในเน็ตก็ได้ครับเดี๋ยวนี้ความรู้ต่างๆเนี่ยผมก็ได้จากอินเทอร์เน็ตเยอะนะครับเขาก็มีข้อมูลนะครับยุคของข้อมูลนะครับเข้าถึงข้อมูลได้ดีกว่าแล้วเรื่องเตาเนี่ยที่ผมมีคลิปหนึ่งนะผมเสริมเนี่ยไอเตาตรงนี้ก็คืออุณหภูมิมัน5 แบบที่ผ่านมาเนี่ยผมบอกก่อนนะอุณหภูมิมันแล้วก็ดูจากฐานเนาะผมไม่ได้มีเทมมิเตอร์วัดนะครับให้ดูจากฐานที่ผมเสนอไปหลายคลิปนะที่มันมีเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นเป็นรูปสีฟ้าไหมครับแต่ในแบตเนี้ยแบตสุดท้ายเนี่ยคือผมจะเอาเรื่องฐานเรื่องผลให้มันเป็นขี้เท่าน้อยที่สุดแล้วก็เนี่ยเห็นหลายก้อนนะครับเนี่ยมันจะมีรูปสีรุ้งอยู่นะครับแต่ทีนี้เราไม่มีเทมวัดตรงนี้เราก็ผมเคยทำที่นาเนาะที่นั่นแล้วก็ผมก็เปรียบเทียบกับข้อมูลของคนเตรียมฐานนี่แหละนะครับของคุณอ๋องที่กาญจนบุรีเขาก็ทำเป็นสีลุ้งเกือบทั้งก้อนเงี้ยแต่อุณหภูมิภายในเนี่ยมันไม่ได้เท่ากันนะครับแต่เราก็เฉลี่ยแล้วกันนะครับแล้วก็วัดจากค่าโอห์มมิเตอร์แล้วมาเปรียบเทียบดูเพราะว่าถ้าถ่านกำมันเนี่ยที่เขาบัญญัติเป็นมาตรฐานไว้เนี่ยคือค่าคาร์บอนเนี่ย80%นะครับค่าความต้านทานเนี่ยต้องต่ำกว่า1,000 โอห์มนะครับหรือ1 กิโลโอห์มนั่นแหละนะครับเพื่อให้เป็นความบริสุทธิ์ของคาร์บอนนะแล้วเราสารเจือปนน้อยที่สุดแล้วเราเอามาทำปิ้งย่างอะไรเงี้ยนะครับผลิตภัณฑ์เรื่องเฮลตี้ที่เราต้องทานเข้าไปนะต้องกินเข้าไปหรือสัมผัสกับอาหารเราอะไรเราเงี้ยนะครับแต่ถ้าในกรณีถ่านที่บำรุงดินอะไรนี่เราก็ไม่ต้องขนาดนั้นนะเพราะว่าพืชเขามีความต้องการที่แตกต่างจากมนุษย์เนาะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะทำเรื่องผมจะเอาวัดค่าโอห์มนะครับผลิตภัณฑ์อย่างเตาเนี่ยของผมนี่77 เซนเนาะแล้วขึ้นมาเนี่ยประมาณ70 เซนเหมือนกันครับความสูงตั้งแต่ไอ้ฐานเนี่ยขึ้นไปเนี่ยประมาณ70 เซนเดี๋ยวผมจะคำนวณปริมาตรแล้วก็เขียนเป็นรูปให้ดูว่าฐานผมจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ลืมชั่งน้ำหนักฟืนก่อนเข้าเนาะถ้าจะทำเป็นรูปตรงนั้นจริงๆเนี่ยผมเคยทำที่เดี๋ยวผมหาแลบไม่ใช่หาที่ผมเผาไว้สมัยที่ทำแรกๆที่นาที่บ้านนะครับเดี๋ยวผมเอาเสริมเข้าไปในคลิปแล้วกันแต่ผมเคยคำนวณเข้ามาแล้วเพราะว่าถ่านเนี่ยจากน้ำหนักเนี่ย
เต็มที่เลยเราได้แค่ 27%นะครับ 27%ของน้ำหนักสุทธิที่เอาฟืนเข้าเตาอะนะครับเพราะว่ามันก็เป็นไปตามที่เขาทำวิจัยไว้แหละว่าไม้เนี่ยมันมีความชื้นอยู่ 70% นะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราออกความชื้นทั้งความชื้นทั้งสารประกอบต่างๆที่อยู่ในไม้เนี่ยออกไปเต็มที่เราก็ได้แค่ 30% ถูกไหมครับเดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงเรื่องตรงนี้เนาะวันนี้ก็คือประสบความสำเร็จแล้วเตาตรงนี้ผมปิดอยู่ที่น่าจะ4 วันเนาะเพราะว่าผมมีธุระนะครับไปทำธุระที่อื่นก็เลยปิดไว้ถ้าในกรณีเราปิดเตาไม่ดีเนี่ยมันจะแทบจะขี้เถ้าทั้งหรือเป็นขี้เถ้าหมดเลยนะเพราะว่ามันอย่างภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าถ่านกลับนะครับสำคัญที่สุดคือตอนปิดนะครับนั่นแหละที่เหตุที่เกิดขี้เถ้านะครับลองไปหาดูในเน็ตได้นะครับว่าคนที่มีความไอเดียเรื่องการเตรียมถ่านเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องขี้เถ้าเนี่ยสรุปแล้วขี้เถ้าเนี่ยมันเกิดจากอะไรมากที่สุดแต่เรื่องเร่งความร้อนตอนแรกอะไรแรกตอนแรกเนี่ยมันจะมีผลแต่รูปร่างของถ่านแค่นั้นเองนะครับแล้วก็มันมีที่เกิดเป็นขี้เถ้าเนี่ยเพราะว่าความร้อนมันสูงมันเกิดค่าคอมบัชชันเนาะมันเกิดการเผาไหม้เสร็จแล้วก็เรื่องเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงเรื่องไพโรไลซิสนะครับเพื่อนๆลองไปค้นดูนะครับไพโรไลซิสคืออะไรนะครับภาษาไทยก็ได้นะครับทุกวันนี้มีทรานสเลเตอร์นะครับเขาซิริก็ได้ลองหาในพวกเขาเรียกอะไรแชทอัตโนมัติก็ได้นะเดี๋ยวนี้มันมี AI ที่ปิดแชทมีหลายเจ้าเนี่ยนะครับลองไปหาดูนะครับถ้าในกรณีที่ยังไม่เชื่อมั่นในตัวผมเนาะเราก็ลองหาดูว่ามันคืออะไรไพโรไลซิสแต่กระบวนการไพโรไลซิสเนี่ยมันสำคัญต่อการเตรียมถ่านนะอย่างของเรานี่มันไม่ใช่ไพโรไลซิสนะครับเพราะว่าออกซิเจนเราเข้าไปในเตาครับถ้าเป็นถังซูเปอร์ซันอ่ะใช่แล้วก็ปิดถังเตาไบโอชาอะไรเงี้ยแต่ชนิดของเตานี่ผมบอกว่าผมไม่รู้ว่าเขาแยกเรื่องเตายังไงนะครับเอางี้เราไม่ต้องไปสนใจเรื่องนั้นเราก็เอาของเรานี่แหละนะครับเตาดินไร้ควันเนี่ยแต่อย่างหนึ่งคือเนี่ยที่เห็นควันขโมงกับเตาทรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าถ้าทรงนี้เราจุดแล้วมันอุณหภูมิมันได้ไหมเพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยทรงกลมที่เป็นทรงแบบนี้มันจะอุณหภูมิจะดีกว่านะครับนี่ขนาดปิด3 วันเนาะเนี่ยยังมีเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมคือถ่านมันกลับอันนี้แหละแล้วหลักของการเดี๋ยวผมบอกก่อนนะไอเดียตรงนี้ผมได้จากอาจารย์คนหนึ่งที่สอนเรื่องทำถ่านขาวนะครับเขามีไอเดียว่าถ้าในกรณีเราจะทำอุณหภูมิไม่ถึง1,000เนี่ยนะครับเราเอาถ่านเนี่ยเดี๋ยวนะผมเป็นกระโมงเฉียงนี้ไปไอ้น้ำมันขึ้นมาแต่เนี่ยขนาดเราปิดไว้3-4 วันนะเห็นไหมที่เท่ามันค่อนข้างจะน้อยมากครับนี่ขนาดมันกลับมาเนี่ยนะครับเรื่องคือเราปิดไม่สนิทว่างั้นเถอะมันมีเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับตอนแรกเลยเนี่ยที่เตาร้อนๆเนี่ยออกซิเจนไม่เข้าอยู่แล้วนะครับมันจะเข้าตัวไหนก็ตอนที่มันเย็นนี่แหละนะครับมันเย็นปุ๊บแล้วพอดีมันมีบางส่วนเนี่ยมันยังเพราะว่าอุณหภูมิในเตาเนี่ยมันไม่เท่ากันเนาะยิ่งปริมาตรยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งอุณหภูมิยิ่งยังไงก็ไม่เท่าอยู่แล้วนะครับมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ร้อนอยู่แล้วดันออกซิเจนเข้ามาปึ๊บมันก็ติดละถูกไหมครับหลักการง่ายๆนะบางคนบอกว่าตั้ง4 วันทำไมไม่ดับก็นั่นแหละถ้ามีรอยรั่วเนี่ยมันเข้าตอนที่มันเย็นนะส่วนไหนเย็นๆรู้ว่าพื้นที่ในความเย็นเนี่ยมันเยอะจนทำให้ความดันในเตาลดลงนะมันก็จะเป็นมันจะมีแรงดูดแล้วนะครับแรงดูดนี่ก็มันไม่ใช่ความดันนะมันเป็นค่าแวคูอัมเนาะเป็นค่าเอางี้แรงดูดแล้วกันนะง่ายดีมันก็จะดูดเข้าไปนะครับมันก็ติด
เนี่ยถ้าในกรณีถ้ามันรั่วเยอะเนี่ยมันทั้งนี่เลยนะหมดเลยมันก็เป็นขี้เถ้าหมดผมว่าจับดูเมื่อเช้าก็เห็นบางจุดมันยังอุ่นอยู่ตรงนั้นแหละที่มันยังยังสามารถที่จะติดได้นะครับแล้วถ้ามันกลับกันทั้งเตาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นขี้เถ้ามันก็เหมือนเราถ่านมาก่อไฟทำกับข้าวเนี่ยนะออกซิเจนเข้าไปเยอะปุ๊บมันก็ติดจนกลายเป็นขี้เถ้าครับโอเคเรื่องขี้เถ้านี่ผมว่าน่าจะจบได้แล้วนะเพราะว่าถ้าปิดดีนะครับแล้วก็ทำกระบวนการควบคุมอุณหภูมิเนี่ยให้มันสม่ำเสมอได้ตามที่ผมแบ่งไว้3สมการน่ะ1 2 3ของผมก็คือ100 ถึง 200 200 ถึง 500แล้วก็600 ถึง 900นะครับทำอย่างเงี้ยคอนโทรลยังไงก็ได้เพื่อนมีไอเดียไงทำไม่ได้3จุดเนี้ยมันก็ได้ถ่านกับมันผมพูดหลายรอบแล้วนะก็เพื่อซึมซับไปเรื่อยๆนะครับให้เพื่อนจำตรงนี้นะครับคนไหนที่มีความรู้ก็โอเคนะครับความรู้ก็มาแชร์กันได้นะครับถ้ามีอะไรที่ว่าทำให้ไซเคิลไทม์เราลดลงเงี้ยแล้วการจุดเตาแบบไอเดียใหม่ของผมมันดีตรงที่ว่ามันไม่ต้องมาใช้อะไรคอนโทรลมากนะครับไม่ต้องใช้พัดลมใช้อะไรด้วยแล้วก็จะกลายเป็นว่าเราเผาถ่านแบบบ้านๆได้แล้วก็เร็วนะครับแล้วก็ได้ถ่านเร็วไอเรื่องกฎหมายที่ว่าจับเรื่องคนทับถ่านเดี๋ยวผมแชร์อีกทีนึงนะเดี๋ยวผมทำสักคลิปนึงมันเป็นเรื่องกฎหมายตรงนั้นผมทราบมานานแล้วครับเดี๋ยวเอาให้รู้กันเลยดีกว่าเนาะว่าถ้าทำเป็นอาชีพเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างโอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ